สวัสดีพี่น้องเบื้องต่อครับกลับมาจากหนางานเลยตอนนี้ก็เหลือคนละ2 เที่ยวครับเนี่ยเที่ยวอีกเที่ยวเดียวครับไปไม่กรอบหนึ่งก็เสร็จแล้วครับนะครับวันนี้ก็สิมาเราประวัติคันนี้นะครับเป็นยังผมได้ซื้อ70นะครับแต่ก่อนมีรถหาตันนะครับแต่ก่อนจะมีหาตันนะพี่น้องกับรถดำคันนี้ครับนี่ครับกับดำคันนี้ที่นี่งานหนางานมันผสมดุลกันนะครับพี่น้องคือเป็นตักให้ข้าเจ้าเนี่ยครับมันซ่านะครับคันเล็กนะครับที่นี่เป็นงานคือเหมือนงานใหญ่ๆแบบเมื่อกี้นะครับงานใหญ่ๆเมื่อกี้ก็เท่เป็นลอยล่ำเหมือนงานเมื่อกี้งานเมาเมื่อกี้นะครับก็ถือว่าใส่เวลานานนะครับตอนแรกตะกอนมันใส่กันเขียวตักนะครับมันบริเอาตั้งแต่เดือน7ครับมันใส่เวลาวันหนึ่งได้อยู่มัน7-8 เที่ยวนะครับขั้นเขียวไอ้ขั้น5 นิกนะครับขั้น5 นิกนะครับที่นี่เลยตัดสินใจคุยกับพ่อเฒ่าเลยครับผมก็ตัดสินใจว่าผมก็มองด้วยของผมนะครับมองโดยหน้างานของผมเนี่ยนะครับผมมองว่าเงินมันโมพ่อสิได้นะครับถ้าไปเอาขั้นเล็กขุดใส่ขั้นแย่นะครับสมน้ำเลี้ยงขั้นนี้ก็บ่ได้พร้อมนะพี่น้องขั้นนี้ก็ทรงหวดแพงนะครับกับ28,000ตัวนะครับที่นี่มันผสมดุลกับหนางานนะครับพี่น้องนะครับคือจังซี่เห็นไหมครับแป๊บเดียวเต็มเลยครับเนี่ยแป๊บเดียวเต็มที่นี่งานมันก็ออกนะครับคนจ้างเขาก็เห็นนะครับเห็นหนางานหน่อยเนี่ยเขาก็ดีใจนะครับเห็นงานมันเดินนะครับแต่ก่อนงานมันบ่เดินนะพี่น้องก็เห็นตักเนี่ยมือนึงตักในมือ7 เที่ยว8 เที่ยวฝนตกกับบริษัททีมันจะเลี้ยวมือ2 มือก็เลี้ยวนะครับมือนึงก็เลี้ยวเลย2 มือก็เลี้ยวเลยนะครับนี่นะคือเหตุผลว่าต้องซื้อคันนี้มาครับเพราะได้คันนี้มาก็ถือว่าโอเคเลยนะครับไม่เรื่องการตักดินเนาะไปเท่ครับเร็วนะครับเหมือนวันนี้กับ40 กว่าเที่ยวแล้วครับนะครับ2 คันนี้วิ่งครับ40 กว่าแล้วครับวันนี้นะครับแม้กระทั่งเห็นโรงงานสายนะครับเนี่ยเริ่มงานกันจริงตอน9 โมงครับพี่น้อง9 โมงกับทางมันไกลพร้อมนะครับต่ำ2 คันนี้ยังไงกับ20 เที่ยวนะครับกับ40 เที่ยวแล้ว40 เที่ยวละ2 คันนะครับเห็นไหมครับมุงขี้กับใหญ่แค่ไหนแต่มันก็จะรวมๆเนี่ยนะครับแล้วมีเดี๋ยวจบงานนี่เขาจะได้ซ่อมนี้นะครับซ่อมอาร์มมันนะครับกระบอกมันนะครับแล้วสลักมันรุดนะครับกระบอกให้ฟิกนะครับให้บูมนะรุดอยู่นะครับพี่น้องมันรุดอยู่นะครับเดี๋ยวจะได้ซ่อมนะครับรถคันนี้ถือว่าเครื่องสภาพยังก็ถือว่าโอเคนะครับเสร็จใหม่หมดเลยนะครับเหลือแต่ตัวเดือนนะครับ7 ทันเนี่ยเดี๋ยวค่อยซ่อมไปรถคันนี้เดี๋ยวเสร็จสมบูรณ์แบบสวยๆเลยแหละครับพี่น้องเพราะว่าถามทางมาเครื่องยังคนมาเบิ้งว่าเครื่องรถนิ่มนะครับเดินเรียบนะครับเครื่องเนี่ยเดินเรียบอันนี้ก็น้องเขาบังคับนะครับนี่นะครับพี่น้องเหตุผลเดี๋ยวจะซื้อคันนี้มาเขากำหนางานนะครับงานโบเดินนะครับน้องเขาก็ถอยมานะครับได้2 เที่ยวครับได้20 เที่ยวว่าได้แล้วนะครับวิ่งรวมครับวันนี้เอามาวิ่งรวมนะครับงานมันเสร็จเร็วนะครับพี่น้องเอาเห็นไหมครับงานมันก็ออกเนี่ยเบิ้งนะครับวันใส่เวลาเจ้าหน้าที่ตักนะครับถ้าเบิ้งเด้อพี่น้องใส่เวลาเจ้าหน้าที่ตักถ้าเบิ้งเด้อเอาตักแรกนะครับตักแรกตัก 2ตัก 3เปรียบเทียบกับคันเก่านะครับมันจะเปรียบเทียบเบิ่งกับคันเก่านะครับตัก 4ดินลูกลังสวยนะพี่น้องเนี่ยสวยนะไปโดยเป็นเดือนในซ่านเนี่ย
โอ้เปื่อนเลือดโอ้งามเบิดเลยครับตักเบิ่งนะครับใส่เวลายังนาทีต่อตักต่อขั้นนะครับต่อเที่ยวนะครับตักโคกตักเจ็ดตักแปดตักเก้านี่ครับไก่เต็มแล้วผ่านไป2 นาทีแล้วครับตัก101112เสียงเครื่องนี่เงียบเลยนะครับโมดังเลยเสียงรถเป็นโคนะ31416อัดเต็มสูบครับอัดเต็มกล่องเลยครับเนี่ยเต็มทุกพื้นที่เลย17ตักครับ17ตักใส่เวลาอยู่4 นาทีเองครับพี่น้องเห็นบ่นะครับออกไปแล้ววะเนี่ยเต็มบุ่มนะครับเต็มตักเลยนั่นนะครับนี่ครับพี่น้องเหตุผลที่ว่าต้องซื้อคันนี้มานะครับย่อมเป็นหนีนะแต่ว่าก็แลกมาโดยงานที่มันเดินขึ้นนะพี่น้องนะครับแต่ว่าถ้าเป็นขั้นเก่านะผมนั่งเบิ่งนะขั้นหนึ่งเวลามันใส่เวลาตักอยู่วัน25 นาทีไอ้ขั้นเล็กนะครับไอ้คอนโทรลยาวไอ้5 นิ้วขาตันนะครับหมุกกี้น้อยๆนะครับใส่เวลาอยู่กับ25 นาทีนะครับก็แสดงว่าเมื่อเช้าวิ่งตอนเช้าฮอดเที่ยงก็ได้แค่ไซหาเที่ยว4 เที่ยวนะครับเห็นบอกงานมันก็บ่ออกเนี่ยรถดำมากเขาก็บ่ค่อยบ่ได้ค่อยครับมาเขาก็อยากมาวิ่งรวมน้ำแบบเนี้ยนะครับงานก็ออกงานก็เสร็จแล้วครับนั่นน่ะเสร็จแล้วเห็นบอกวันนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วเห็นบอกครับเสียงเครื่องในเงียบครับพี่น้องต่อหายใจมันโหควันออกปึ๊ดเลยครับเนี่ยตัวเดินมันมีปัญหาอยู่ครับพี่น้องมันจะลำบากกับตัวเดินนะครับนี่ครับตัวเดินมีปัญหาอยู่นะครับนะครับลืมบอกครับตกแล้ววะเนี่ยนี่ครับ
เวลาขุดดินขุดหยังต้องหมุนตลอดนะครับเนี่ยว่าโซ่ตกเลยครับพี่น้องนั่นแหละเกือบตกโซ่นะเกือบงานเข่าครับนั่นนะไอ้โรดิกก็ย่อยอยู่ครับโอ้แสดงว่ามีปัญหาเองครับมันให้โรดิกก็ย่อยเอาอยู่พอนะครับกะทิมาที่ไปแต่ว่าต้องไปซื้อคันนี้นะแต่ว่าก็สภาพก็สมบูรณ์เพราะซื้อมือสองเนาะแต่เขาคอยสมไปนะครับพี่น้องนะครับคันใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิมนะครับก็ฝากให้เป็นกำลังใจทุกคนที่อยากเฮ็ดรถขุดนะครับอยากมีรถขุดนะครับก็ต้องเริ่มต้นแบบนี้นะครับ ประสบการณ์นะครับคอยเรียนรู้คอยเฮ็ดคอยทำนะครับของพวกนี้นะครับของพวกนี้นะครับปตามันก็สารวัตถุเสมอมันอันตรายเลยครับรถแมคโครมันธรรมดากันนะครับก็ฝากให้ผู้คนอยากมีรถขุดนะครับใช่มันกับโมเมนต์เรื่องง่ายผู้ทุกคนนะครับเบิ่งก็จะได้เงินหลายเที่ยวมันก็แลกมาได้หลายอย่างนะครับพี่น้องแลกมาได้หลายอย่างนะครับนี่คือสมยังบ่เต็มร้อยนะครับเนี่ยยังได้แค่70%เองครับรถตอนเนี้ยนะครับแต่ว่าก็ค่อยเป็นก็ค่อยไปครับก็ค่อยเป็นก็ค่อยไปแต่พี่น้องเลยนะครับมันบ่เสมอก็ต้องปรับให้มันนะครับปรับเพื่อนให้มันเนาะแต่ว่าที่ไปที่มาแต่ว่าต้องซื้อรถแมคโครคันนี้นะโอ้มันก็แหลกมาหลายอย่างนะครับแหลกมานี่สิ้นแน่นะครับแต่ว่าเฮ็ดจังได๋ได้เขาก็ได้เฮ็ดธุรกิจรถขุดแล้วเขาต้องตั้งใจเฮ็ดนะครับให้มันเข้ากับหน้างานแหลกมากครับตราบใดเขาเหตุการณ์ที่งานเขาสูอยู่นะเขาอย่าไปย่านครับนะครับฝากให้ทุกคนอยากเฮ็ดรถขุดอย่าท้อนะครับบทเรียนหลายอย่างหลายอย่างที่สอนเขาเองนะครับพี่น้องถามว่าอยากอยู่ดีได้บ่อยู่เกิดมาศาสตร์เดียวชีวิตเดียวผมก็อยู่ได้สบายแต่ผมก็เห็นรถขุดก็ดีแต่ถามว่าผมชอบไงผมอยากมีนะครับผมชอบกิเลสของผมเนี่ยแต่ผมชอบของมันนะผมชอบรถขุดเนี่ยผมเลยอยากเก็บนะครับเก็บจังได้ผมชอบผมเลยต้องมาทางนี้นะครับผมเลยยอมเป็นนี้เพราะผมหมักนะครับก็ฝากให้พี่น้องเบิ่งกันนะครับพอได้อยากเห็นรถขุดก็เริ่มแบบคือผมนี่แหละครับเริ่มจากขึ้นน้อยนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะจบลงสำเนียงผมเดี๋ยวท้ายของคันนี้แหละครับวันนี้นะครับแต่ตัวเดินเซ็ตเนี่ยก็จะเฟื่องเฟกบัตรยางเลยรถคันนี้นะครับเพราะเครื่องยังข้างในระบบฟังงานเห็นแล้วหมดแล้วครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้จบลงสำเนียงครับผมบนไปบนมาหลายผลเลยครับมาลงรถคันนี้นะครับสื่อเองก็มือเลยครับผมนะครับฝากก็เลยกดติดตามโฆษณาครับผมสวัสดีครับ